My name cameต้นด้วยคำว่า J Look so fresh but I get out playing With my crew pour out some champagne แต่ก่อนการแสดงแต่ตอนนี้ผมทำเพลงเอ้ย face ทุกปัญหา but I'm still flex party กับเพื่อน make face ทุกปัญหา but I'm still ตอนนี้มันเหมือนยังไม่เข้ายังไม่ได้ยังดูยังไม่ได้มันดูอาจจะไม่อินด้วยใช่ป่ะด้วยผมว่าพอแบบเขียนทิ้งมันเขียนไม่ออกเนี่ยคิดไม่ออกก็อย่างที่พี่บอกตอนแรกพี่ไม่ได้มองดูแบบเจเลอร์มันไม่ได้แบบไม่ได้คลับขนาดนี้ใช่แต่คือก็ลองได้นี่คือแบบทดลองก็เราจะได้รู้ว่ามันประมาณไหนสมมติถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากได้เพลงที่มันชิลกว่านี้กรูวี่กว่านี้หรือว่าแบบแคชชี่กว่านี้อะไรเงี้ยก็อยู่ที่ว่าเจมองเป็นดิเรกชันนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นดิเรกชันไหนเจก็เลือกเลยลองคิดคืนนี้ก็ได้แบบต้องมาจากตัวเองก่อนก่อนที่มึงจะมาแคมป์มึงคาดหวังว่ามึงจะทำเพลงมึงจะมาแคมป์นี้ทำเพลงให้มันดีที่สุดอะสมมติมึงตั้งเป้าว่าต้องได้10ทุกเพลงความฟินของมึงวันนี้เพราะว่ามึงเริ่มต้นทำแล้วไปปุ๊บมึงคนพบว่าไอ้เหี้ยมึงได้100ว่ะมึงได้100กว่า2เพลงแล้วว่ะแต่100ของมึงนั่นน่ะไอ้11ถึง100นั่นน่ะของมึงคืออะไรที่มันมากกว่าที่มึงคิดแล้วมึงดันชอบมันด้วยกูว่าไอ้เซเลเบรตของมึงคือการอันนี้มากกว่าใช่ไหมมันจะไม่ใช่สิ่งที่ทำสำเร็จปล่อยออกไปแล้วมีคนชื่นชมหรือประสบความสำเร็จได้นู่นได้นี่ได้นั่นแล้วมันก็กลายเป็นงานที่จะต่อยอดมึงมันยังไม่ใช่แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกของตัวมึงเองที่มึงรู้สึกว่าจากการทำงานมาหลายปีอะรู้สึกว่าตัวเองออกเดินทางมาตลอดเวลาเลยแต่ทำไมความรู้สึกวันนี้กลายเป็นว่าเหมือนที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เดินทางไปไหนนะนี่คือก้าวแรกที่เรารู้สึกกับมันจริงๆในฐานะศิลปินเนี่ยแต่มันความรู้สึกมันโพสิทีฟนะเหมือนเราเจอแล้วอะToday I'm gonna party party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองที่มาใกล้ถึงวันนี้คือเรื่องของเรื่องคือบ้านใกล้กันผมเต้ยเจอะไรเงี้ยบ้านก็ใกล้กัน3คนเพื่อนห้องเดียวกันสมัยประถมแต่ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยก็คืออยู่ในอนุบาลแต่ว่าถ้ามาเริ่มมาแบบรวมกลุ่มกันเราก็เริ่มรวมกลุ่มกันก็ช่วงประถมถ้ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบแกล้งๆน่ะคือยังไม่ได้รวมกลุ่มแบบจริงจังยังไม่สนิทกันยังไม่แบบสนิทกันขนาดนั้นคือแค่บางคนคือพูดตรงๆคือมันหน้าตาดีตั้งแต่เด็กคือมันเดินมาใส่เรื่องหน้าตาเดินมามันฉายแสงออกมาแล้วตั้งแต่เด็กแล้วแบบบวกกับการแต่งตัวมันชอบแบบรองเท้าเนี้ยคือมันจะโอเวอร์กว่าคนอื่นไปค่ายอะไรเงี้ยไปค่ายแกจะแบบสายขึ้นเวทีแล้วของแกเต็มไปร้องเพลงตอนนั้นเสียงยังเพี้ยนแต่แกร้องหมดแล้วตอนนี้เพี้ยนอยู่อะไรเนี่ยแล้วเราก็เห็นแล้วเราก็แบบตามภาษาเด็กผู้ชายเราก็แบบแบบโอ้แหมคิดว่าหล่อขนาดนึงสมัยแบบยังไม่หล่อจริงได้แต่เราเหมือนแซวแต่พูดจริงหล่อจังวะโอ้หล่อจังวะเท่เกินเลยเท่เกินไอการที่เราแบบไปแซะไปแซวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเป็นจุดเริ่มต้นที่เอามารู้จักกันมากขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้มันแบบเหมือนได้คุยกันมากขึ้นแล้วทีนี้ปุ๊บมันก็คุยไปคุยมาว่าคุยภาษาเดียวกันก็เรียบร้อยดูดเข้ามาในกลุ่มช่วงที่มันเริ่มแบบม.ปลายเริ่มเข้าสู่เริ่มแบบมีคนตามมากขึ้นก็ถามว่ามันก็ทำตัวปกติเพื่อนแบบจะไปไหนจะสังสรรค์อะไรกันก็กีเฟน100%จริงเพราะว่ามันไม่ค่อยแคร์เรื่องชื่อเสียงเท่าไหร่ก็แบบอยู่กับเพื่อนปกติเหมือนเดิมมันแบบอารมณ์ศิลปินค่อนข้างแยกแยะคืออยู่กับเพื่อนมันก็เป็นอีกแบบนึงแต่ว่ากับการที่อยู่ตัวเองการพัฒนาตัวเองเนี้ยมันก็มีอีกโลกนึงที่มันกำลังพัฒนาตัวเองเป็นคนดูแลตัวเองด้วยใช่ซีเรียสสมมติไปค่ายเราจะแบบลุยๆไอเจแบบ
ล้างหน้าต้องแบบทานั่นทานี่อะไรเงี้ยแบบกลัวไม่หล่อประมาณนี้ไม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไงถือว่าดูแลตัวเองเพื่อแบบใช่แต่เป็นคนดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กอะคือเจมันเป็นคนที่แบบอยากเป็นดาราอยู่แล้วตั้งแต่เด็กคือเหมือนเขาถามว่าอาชีพในอนาคตเนี่ยอยากเป็นอะไรทุกคนจะบอกว่าอยากเป็นครูอยากเป็นหมออยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ไอเจบอกอยากเป็นดาราอะไรประมาณนี้ครับคือมันมีความมุ่งมั่นตั้งแต่เด็กไปแคสนั่นแคสนี่เดินแบบตอนอยู่เชียงใหม่งานแรกๆเดินแบบช่วงแรกเดินแบบอยากจะบอกว่าก็ให้มันทำให้ได้ถึงที่สุดจริงๆเรารู้สึกดีใจกับมันนะใช่โคตรดีใจด้วยคือเราเห็นแบบยิ่งถ้าเราไปดูคอนเสิร์ตไปนายใช่ก็คือแบบคือเห็นว่าเชียร์เพื่อนเราแม่งเก่งจังวะอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นโมเมนต์หนึ่งคือตอนที่มาทัวร์คอนเสิร์ตนายไปนายที่เชียงใหม่คือเวลาเห็นในเจออกคอนเสิร์ตอะไรต่างๆพูดถึงว่าถ้ามองจากตอนเด็กกับมองตอนที่มันไปทำการแสดงเนี่ยแบบคือเราไม่คิดว่ามันจะทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแบบจังหวะที่เราได้ไปนั่งดูคือมันล็อกที่ให้คือมันล็อกที่ไว้เลยว่าเนี่ยเป็นที่อยากให้เราไปเนี่ยเป็นที่เพื่อนกูเว้ยให้มันแบบให้ได้มาดูว่าเพราะว่าวันหนึ่งมันได้มาแสดงคอนเสิร์ตคือแล้วฟีลนั้นคือมันอารมณ์แบบดูความสำเร็จของเพื่อนนะมันเหมือนแบบแม่มาดูลูกขึ้นเวทีอ่ะอารมณ์นั้นเราก็แบบเราแบบว่าดูแล้วแบบเพื่อนกูแม่งไปไกลแล้วว่ะดีใจว่ะภูมิใจปลื้มแทนเอาง่ายคือเราแบบบางทีเราเอามันไปโม้ใช่อันนี้พูดจริงนะแบบอันนี้คือไม่ได้ว่าเอาเพื่อนไปอวดแต่ว่าเราก็ภูมิใจในตัวมันจริงๆเขินนะกูเขินดูเพลงมาใหม่ก็เปิดแต่เพลงนั้นเขาแบบฟังอะไรเยอะแยะแต่เรารู้สึกดีใจกับมันเราไม่แสดงออกหรอกคือมันอยู่ด้วยกันมานานแต่ว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่มีมันเนี่ยพูดได้ก็เหมือนที่มันขึ้นคอนเสิร์ตแล้วมันทำให้เราดูไงโชว์ให้เราดูมันก็ไม่เคยมาทำแบบนั้นกับเราตรงเลยความไม่เจ็บพอทนได้เลือดซิบไม่ไหวเลยเฮียใครจะนึกว่าแบบเด็กเชียงใหม่คนหนึ่งจะมาถึงจุดนี้ได้นะก็อยากขอบคุณแฟนๆที่แบบว่าก็ยังรักผมในสิ่งที่ผมเป็นแล้วก็ขอบคุณมากผมรู้สึกว่าอยากบิดเนื้อหามันเราอาจจะไม่ได้ทำเพลงแบบคลับแบบจ๋าๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมอยากบิดให้มันเป็นกลายเป็นแบบเหมือนแนวเซเลบรตแทนเหมือนก่อนหน้าที่จะมาเข้าแคมป์อย่างงี้ใช่ป่ะหรือว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของแบบเริ่มทำเพลงหรือว่าการเป็นศิลปินอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบที่ผ่านมาผมแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ว่าตัวเองจะทำได้อะไรเงี้ยแล้วแบบพอการได้แบบเริ่มทำนายเป็นนายเริ่มรู้ว่าแบบตัวเองทำได้เริ่มมาทำกับพี่ตอนYour Numberอะไรเงี้ยซึ่งตอนYour Numberผมคิดว่ามันเชี่ยมันก็ดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้ลงมาแคมป์เนี่ยเราได้มาทำจริงๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเชี่ยจริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยแบบสิ่งที่เราคิดว่ามันดีแล้วจริงๆแล้วมันอาจจะไปได้มากกว่าที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราได้จากซองแคมป์นี้มันก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าที่เราจินตนาการไว้หมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแบบเหมือนเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบเซเลบรตที่เรามาถึงตรงนี้ได้แล้วก็สิ่งที่มันผ่านมาถือว่าให้มันเป็นแบบประสบการณ์ในการสอนเราอะไรเงี้ยก็ดีนะก็ดีนะดูแบบเข้าอะเยอะเลยอาจจะเป็นแบบถ้าเป็นวายน่าจะเป็นแบบเหมือนจะไม่ใช่คลับแหละแต่จะเป็นการเซเลบรตที่แบบเหมือนทุกคนแบบยกแก้วหรือว่านั่งทานอาหารกันที่เซเลบรตกับความสำเร็จอะไรบางอย่างอะไรมีมาแบบคำพูดเลยแบบคำที่แบบคิดว่าน่าจะมีไหมผมเขียนเราเขียนไหมไม่เขียนมาด้วยเหมือนเก็บประสบการณ์ที่เราผ่านมาไว้แบบในความทรงจำอะไรเงี้ยเพื่อให้มันใช้ให้มันแบบเตือนเราว่ากว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้แบบ
มันต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยบางทีแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบรัดได้เลยอะไรเงี้ยบางทีมันต้องล้ม1 ทีลุกขึ้นมาวิ่งต่ออีกได้100 เมตรแล้วก็ล้มอีกทีลุกขึ้นมาเราจะวิ่งต่อได้200 เมตรอะไรเงี้ยเหมือนแบบเรายังไม่รู้ว่าหรอกว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงหรือว่าแบบวันที่เราปล่อยเพลงไปแล้วมันจะมีฟีดแบ็กกลับมายังไงมันจะสำเร็จหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอย่างน้อยสิ่งที่เราได้มานั่งทำตรงนี้ก็ถือว่าเราสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยดีนะชอบก็รู้สึกว่ามันเหมาะในสิ่งที่เจพูดออกมามันก็ดูเรียลดี ถ้าพูดลงไปเพลงมากกว่าปาร์ตี้แบบนัวได้ตอนนี้กำลังขึ้นลิงไปครับเป็นเพราะว่าความไม่หนักแน่นของเรื่องของผมที่เล่าเพลงปาร์ตี้อะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เลยตัดสินใจขึ้นบินมากันใหม่แล้วก็ใช้เรื่องใหม่เพื่อสิ่งที่ดีกว่าซึ่งผมคิดว่ามันก็ดีแน่ๆเพราะเราได้มือคีย์บอร์ดมือ 1มือกีตาร์มือ 1มือทำบีทมือ 1ได้เขียนมือ 1ทั้ง3 คนท่านี้ดูแบบว่าเตรียมจับฉลองโอมนะโมโพสมาโลนจงเข้าล่างตั้งต้นน่ะเหมือนตอนที่เริ่มได้บีทนี้มาปุ๊บเหมือนแยกกับดอนเขียนเลยคือดอนก็จะนั่งอยู่กับแบ่งปันกับสไปใช่ไหมแล้วผมก็จะนั่งอยู่ตรงโซฟาอะไรเงี้ยผมก็คิดถึงเรื่องว่าในวงที่เราปาร์ตี้หรือว่าเพื่อนๆที่เราสนิทเนี่ยปกติเราจะคุยเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยพอเราผ่านเวลามาสักพักแล้วว่าท็อปิกในวงมันจะไม่ใช่ว่าแบบสนุกสนานแบบปาร์ตี้กินอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆคือมันจะพูดเรื่องแบบจะพูดเรื่องชีวิตพูดเรื่องอะไรกันแบบเนี้ยซึ่งผมก็เลยแบบเริ่มประโยคแรกมาก็คือแบบความสำเร็จมันเป็นยังไงถึงจะมีทุกอย่างที่แบบเราฝันไว้ต้องมีแบบเงินมีทองที่มันล้นฟ้าหรือเปล่าตอนนี้เราก็ยังไม่เข้าใจอะไรเงี้ยความสำเร็จมันเป็นยังไงถึงมีทุกอย่างที่ฝันไว้ต้องมีเงินทองล้นฟ้าฉันไม่รู้จะยังอยากไม่เข้าใจแต่ตอนนี้มีเพียงแค่เราให้ทุกปัญหาเป็นเพียงแค่เงาให้เวลามันช่วยแบ่งเบาพรุ่งนี้เป็นไงไม่ต้องไปเดานี่เป็นความเป็นจริงบางทีมีลมเป็นแค่ต้องรู้มีแค่ฉันและกันแค่ฉันถ้าไม่รู้ต้องพักที่บ้านที่สุดแพชชั่นและก็เพชชั่นถ้าไม่รู้อ่ะต้องพักเย็นไปให้สุดใช่แต่ว่าผมว่าจะเสียงสูงเข้าไปนะพี่ว่าลองอีกทีได้ครับ ความสำเร็จมันเป็นยังไงที่จะมีทุกอย่างที่ฝันไว้ต้องมีเงินทองล้นฟ้าใช่ไหมตัวฉันเองก็ยังไม่เข้าใจแค่ตอนนี้มีเพียงแค่เราให้ทุกปัญหาเป็นเพียงแค่เงาให้เวลามันช่วยแบ่งเบาพรุ่งนี้เป็นไงไม่ต้องไปเดานี่ในความเป็นจริงบางทีมีลมที่แค่ต้องลุกมีแพ้ฉันและกับเพชฉันถ้าไม่รู้ต้องพักที่ทำไม่สุดมันได้แยกกันแค่นั้นและอีกพาร์ทของชีวิตมีความสุขถึงเวลาฉันลองกับเพื่อนกับพ่อมันไม่มีใครมาหยุด yeah ลองเปิดพี่ฮุกดอกว่าจะต่อมันได้ไหมมันก็แบบก็คือตรงนี้เขาเปลี่ยนให้ไปเลยขาด4 บาร์นะที่มาไกล
แรกในหัวผมก็ยังมีคำถามอยู่ว่าแบบเขาดูเป็นเหมือนเด็กที่แบบว่ายังไม่ได้จริงจังมาก 100% เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่พอมาที่นี่ก็เขาก็พิสูจน์ให้เห็นด้วยประมาณนึงแบบทุกอย่างการบ้านเขาไปทำของเขาเองผมจะบอกเขาตลอดนะครับว่าแบบว่านึกออกมาให้ได้แต่แบบอย่านึกแบบเฟกๆออกมาคือต้องย้อนตัวเองกลับไปจริงๆถึงแบบมันจะต้องแบบทำให้คนอื่นให้เห็นภาพไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ไปทำของเขาเองซึ่งมันแบบพรูฟเลยครับว่าเขาแบบว่าจริงจังมากๆกับงานนี้ให้ทุกคนนั้นร้องตะโกน Today got a party party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้จะร้องให้ตัวเองถึงแม้ใกล้ถึงวันนี้ yeah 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 ไงวะ I don't care no I don't care ปืนยังไง I don't care no I don't care nobody มีสกิลนี่ care no care no I don't care no เฮ้ยได้ว่ะ I don't care no เทคนิคจากพี่เบลสุพลนะครับ I don't care no I don't care no Today I'm gonna party I don't care nobody เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้เสียงมาเนี่ย Feeling happy in my soul ให้ทุกคนนั้นร้องตะโกน Today I'm gonna party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้จะร้องให้ตัวเองถึงแม้ใกล้ถึงวันนี้ Today I'm gonna party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้จะร้องให้ตัวเองถึงแม้ใกล้ถึงวันนี้ yeah ไหลกระตกเอ็กได้ว่ะ คือผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันเร็วและคำมันเยอะแล้วเสียงก็สูงด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีดีเทลการไถ่โน้ตอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ายากเพลงนี้ร้องยากแต่ผมว่ามันเป็นเพลงสนุกนะมันเป็นสนุกแล้วมันเชียร์อัพแล้วมันแบบมันจะมีความฮึกเหิมด้วยดีเทลของตัวเพลงอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงแบบเกี่ยวกับปาร์ตี้แล้วรู้สึกว่าอยากให้มันมีคนขึ้นมาเลยก็เลยให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ในแคมป์มาช่วยกันมาแบบไปยืนแล้วก็มาแบบไฮป์มาเฮ่ด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนเป็นฟีลแบบเราเซเลบรตให้ตัวเองแล้วก็เซเลบรตให้คนที่ยังอยู่รอบข้างเราเนี่ยเอาเสียงสไปเดอร์มาไอ้เนี่ยมีเสียงเท่แบบเด็กอยู่นี่ให้หมูต้องตกลงกันก่อนว่าจะเท่ทำเสียงเข้ม Today I'm gonna party hey party ทำกันใช่ไหม hey party hey อย่ามาอยู่ตรงนี้อย่ามาอยู่ตรงนู้นไปแล้วขอไปเลยสูงที่สุด โอ้มีดอนพี่นิโน่มีเบลอวัตพี่โฟมีพี่คิงที่เป็นคนขับรถพี่ยงมีใครอ่ะเยอะ Today gonna party hey hey แค่ตอนนี้โอเค Today I'm gonna party hey I don't care nobody hey มีความสุขที่สุดในตอนนี้ hey ฉันร้องให้ตัวเองถึงแม้ใกล้ถึงวันนี้ Today I'm gonna party hey I don't care nobody hey มีความสุขที่สุดในตอนนี้ hey ฉันร้องให้ตัวเองถึงแม้ใกล้ถึงวันนี้ Today I'm gonna party hey I don't care nobodyตามเฮ้ยเฮ้ยจัดแถวเฮ้ยจัดแถวเฮ้ย Today I'm gonna party party เอาดีจังเลย ฉันร้องให้ตัวเองถึงแม้ใกล้ถึงวันนี้
วมแบบ brainstorm กันมานั่งคิดกันปกติก็นั่งแต่งอยู่คนเดียวใช่ไหมพี่ดอมก็นั่งแต่งอยู่คนเดียว เป็นแคมป์ที่เปิดประสบการณ์เปิดโลกใหม่ของผมดีใจครับที่ได้ร่วมงานครับก็สนุกมากครับก็เจเขาก็สุดยอดครับก็รอฟังครับรอปล่อย ครับว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของพี่เจครับแล้วก็พี่เจก็เก่งนะครับเขียนเพลงไวมากครับ มาแคมป์นี้มาทำอะไร มาแคมป์นี้มาสร้างสีสันแล้วก็บางอย่างผมช่วยได้ผมก็ช่วยครับครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มันแบบว่า มันสนุกช่วงแรกๆแล้วมันก็แบบมีความซึ้งช่วงตอนท้ายด้วยนะครับมันมีความเป็นแบบเพื่อนๆกันมันเหมือนแบบมันดูแบบมีความสุขแปลกๆยังไงไม่รู้อะพี่มันก็เลยแบบรู้สึกเหมือนแบบเพลงที่ผ่านมาเหมือนเป็นคอนเสิร์ตของเจเลอร์แล้วเพลงนี้เป็นเพลงจบคอนเสิร์ตอะแล้วเราก็ยิ้มแบบว่าด้วยเหมือนยิ้มด้วยน้ำตาแบบมันแบบกอดคอเพื่อนอะสนุกอะมันเรียนจบเลยอะไรเงี้ยความรู้สึกประมาณนั้นเลยของเพลงนี้นะใช่มาฟังกันแรกนะครับ โอเคลุย ความสำเร็จมันเป็นยังไงที่จะมีทุกอย่างที่ฝันไว้ต้องมีเงินทองถึงฟ้าใช่ไหมแต่ฉันเองก็ยังไม่เข้าใจแต่ตอนนี้มีเพียงแค่เราให้ทุกปัญหาเป็นเพียงแค่เงาให้เวลามาช่วยแบ่งเบาทั้งนี้เป็นไงไม่ต้องไปเดานี่เป็นความเป็นจริงที่ไม่ล้มไม่แค่ต้องล้มไม่แพ้ฉันรักแค่เพชรฉันทำไม่รู้ต้องพักถึงทำไม่สุดมันได้แย่แค่นั้นเลยที่พาสชีวิตมีความสุขถึงเวลาฉันลองทุกอย่างกับเขาแต่ไม่มีใครไม่หยุด yeah ยิ่งย้อนไปให้ความทุกข์มันผ่านไป positive boy ที่ไม่ใช่เวลามาเสียใจ let's celebrate together enjoy the good time เดินที่หนักใจที่มันไปที่แค่นั้นไม่ we can be on our own I'm feeling happy in my soul ให้ทุกคนนั้นมองตะโกน oh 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 today got party hey I don't care nobody the body มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองถึงมาใกล้ถึงวันนี้ today got party I don't care nobody the body มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองถึงมาใกล้ถึงวันนี้ เดินกับทุกปัญหาและความเวลาที่ได้เจอกับเรื่องราวที่เคยค้นหาและเสียเวลากับเรื่องเดิมต่อไปจะไม่หยุดเลยต้อง move on เราไม่เคยรู้กันกี่ความร้อนทำให้ตัวเองไม่ต้องขอพรมีชีวิตจริงไม่ใช่ละคร yeah ขอบคุณตัวเองที่ทำมาได้ถึงวันนี้พบเจอผู้คนมากมายที่ดีและ friendly เมื่อก่อนที่คิดว่าเธอไม่ได้ I know it can be but my dream is too strong ที่จะหยุดไปตรงนี้ yeah we may be going alone I'm feeling happy in my soul ให้ทุกคนนั้นมองตะโกน oh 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 I don't care nobody nobody รู้สึกที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองถึงมาใกล้ถึงวันนี้จะเดินกันไป I don't care nobody nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองถึงมาใกล้ถึงวันนี้ yeah I don't care nobody nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองถึงมาใกล้ถึงวันนี้จะเดินกันไป I don't care nobody nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองถึงมาใกล้ถึงวันนี้ คอนเสิร์ตมาเลยอ่ะคอนเสิร์ตจบเลยอ่ะจบแบบเป็นน้ำตาไหลเลย ยอดเอาเราก้าวไปเลย จะได้ทำได้
เป็นคำแรกที่หลุดออกมานะครับท่านผู้ชมรอดแล้วเว้ย ฟินก็ฟิน พอแบบได้ใช้เวลากับการทำเพลงไปตลอดเวลา 5 วัน รู้สึกว่าสนุกมากครับแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว 5 เพลงเนี่ยมันเกินกว่าที่ผมคาดไว้แบบสุดๆแล้วก็ชอบมากส่วนตัวชอบทุกเพลงแล้วก็รู้สึกดีที่มันได้มาจากแบบเรื่องของเราจริงๆเลยเป็นสิ่งที่เราจะเล่าจริงๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมนะครับถ้าไม่ได้ทุกคนเนี่ยว่าคงแบบทุกคนเครียดมากคือสมมติให้ผมแบบทำแบบเขียนคนเดียว5 เพลงอย่างเงี้ยผมใช้เวลาเป็นปีครับเพื่อทำได้ครับผมน่าจะไม่ได้ดีแบบนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่มาช่วยกันสร้างแล้วก็มาช่วยกันเขียนจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะรอดูกันนะครับ Today I'm gonna party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองที่มาใกล้ถึงวันนี้ Today I'm gonna party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองที่มาใกล้ถึงวันนี้ Today I'm gonna party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองที่มาใกล้ถึงวันนี้ Today I'm gonna party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองที่มาใกล้ถึงวันนี้ Today I'm gonna party I don't care nobody มีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองที่มาใกล้ถึงวันนี้ผมว่าหลายๆคนเป็นแบบตั้งหน้าตั้งตาทำทุกอย่างเพื่อให้ฝันเราสำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยหันกลับมามองที่ตัวเองแล้วขอบคุณตัวเองเลยอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะการที่แบบได้หยุดพักแล้วเราแบบให้รางวัลตัวเองขอบคุณตัวเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะยิ่งทำให้เรามีแรงให้เรามีไฟในการทำสิ่งที่เราแบบฝันไว้ต่ออะไรเงี้ยมีความสุขที่สุดในตอนนี้ฉันลองให้ตัวเองที่มาใกล้ถึงวันนี้ Today I'm gonna party